เล่ห์จราชนตอนที่37พี่มาแล้วเหรอบ่ายวันนี้เลขาอูออกไปกับพวกเราจนเหนื่อยแทบแย่กลับมาก็นอนยาวเลยถ้านายไม่มีเรื่องสำคัญอะไรก็อย่าไปรบกวนล่ะเนมองฉันแบบนี้ทำไมหน้าฉันมีดอกไม้งอกเหรอ พี่ ฮะ มีหลานตายแล้ว ดีดีดีแล้วน่าเสียดายที่ไม่ได้ตายด้วยน้ำมือฉันถ้าวิญญาณคุณย่าได้รับรู้คงได้ตายตาหลับ พี่ ตอนที่มีหลานตายเธอพกนี่ไว้กับตัวตลอดทิ้งมันไปเถอะคุณย่าคนที่ฆ่าคุณย่าตายแล้วครับผมรู้ดีนี่ความผิดที่ผมติดค้างยังใช้ไม่หมดวางใจเถอะครับจากวันนี้ไปผมจะใช้ชีวิตทุกๆวันอย่างดีปกป้องตระกูลอินของเราคอยดูแลเสี่ยวเซินชดใช้ที่ผมติดค้างคุณย่าผู้น้อยหวินหงฉีขอสาบานจากวันนี้ไปจะสืบทอดธรรมเนียมของตระกูลหวินถ่อมตนก้าวหน้ากตัญญูต่อคุณย่าดูแลน้องชายเป็นแบบอย่างที่ดีของตระกูลหวินไม่พูดสิ่งใดที่ทำให้ตระกูลหวินเสื่อมเสียจะไม่ทำสิ่งใดผิดต่อตระกูลหวินรับผิดชอบหน้าที่ของหลานชายคนโตไม่ปล่อยให้ความรักหนุ่มสาวบั่นทอนความรู้สึกของตัวเองจะไม่ทำให้คุณย่าโมโหอีกดูแลน้องชายสาบานว่าจะปกป้องตระกูลหวินก็นะแบบแปลนที่ลิงหานให้มามีประโยชน์มากจริงๆ พวกเราจะสำเร็จหรือว่าล้มเหลว ขึ้นอยู่กับคุณแล้ว ถึงตอนนี้ผมเพิ่งเข้าใจทำไมตอนที่หลิงหานตายต้องบังคับให้ผมกำหนดเวลาให้เขาด้วย เมื่อไหร่จะให้กุญแจไขรหัสฉันสักที เรื่องนี้ไม่ค่อยแน่ใจ ไม่แน่ใจ ว่ากันตามหลักแล้ว พอหลิงหานตายมีโอกาสมากที่ผมจะจับจงฟางได้แบบนั้นคงสะใจมากกว่าจนแทบจะรอไปจับเขาไม่ไหวแต่ผมกลับถ่วงเวลาไว้เพราะว่าตอนนั้นเขามั่นใจแล้วว่าผมสงสัยเขาถึงได้ล้มเลิกคดีระเบิดต่อเนื่องที่บ้าคลั่งแล้วบังคับให้คุณไปหาจงฟาง ต่อให้บังคับผมก็ต้องมีหลักฐานก่อนเขารู้ว่าถ้าผมยืนยันว่าเขาคือคุณอู๋จะต้องลงมือโดยตรงแน่เพราะอาจไปทำลายแผนการของเขาไม่มีทางปล่อยให้ผมยืนยันดังนั้นเลยให้ผมสืบคดีระเบิดต่อเนื่องหลังจากจงฟางตายเขาก็ไม่ได้บังคับผม
ไปหากุญแจกลับทำให้ผมลังเล ถ้าผมหาห้องลับไม่เจอ ก็จะตัดสินไม่ได้ จู่ๆผมก็ได้คำถามหนึ่งได้ ในเมื่อเคอจิ้งผิงรู้ว่าคุณสงสัยเขาทำไมไม่ขัดขวางการสืบสวนของคุณ ก็เพราะว่าเขาตั้งใจ วันนี้เหลือผมไว้แค่คนเดียว ถามว่าไปโรงพยาบาลกับเขาไหม แต่ผมปฏิเสธ ตอนนั้นเขาน่าจะเดาได้ว่า ผมออกอุบายกับเขา เขาไม่เพียงแต่ไม่ห้ามผม อีกทั้งยังไม่จัดการผมอีก แค่ปล่อยให้ผมเข้าไป เขาเอาทุกอย่างมาวางไว้ต่อหน้าคุณ บอกแผนการเขากับคุณ พิสูจน์การคาดเดาในใจคุณ เป้าหมายของเขาคืออะไรกันแน่ เขาใช้วิธีนี้โจมตีผม เขาอยากบอกผมว่า ต่อให้ผมรู้ความลับของเขา ก็ทำอะไรเขาไม่ได้ เอออาจเป็นไปตามที่คุณพูด แต่ไม่ใช่ทั้งหมดแน่นอน ถึงได้เปรียบมาตลอด แต่ว่าเขา น่าจะมองคุณเป็นศัตรูที่ร้ายกาจมากคนหนึ่ง เขาไม่มีทางดูถูกคุณ เป้าหมายของเขา เป้าหมายนี้ ต้องมีประโยชน์อย่างมาก กับแผนการขั้นต่อไป แผนการต่อไปของเขาคือ ยืมมือคุณหากุญแจไขรหัสให้เจอ แต่ในห้องลับนี้ ไม่มีเบาะแสอะไรที่ผมช่วยหากุญแจได้เลย ต่อให้มีก็อธิบายให้ชัดเจนไม่ได้ ถ้าให้คนฉลาดใช้หัวสักหน่อย ก็จะเดาได้ว่าในห้องลับนี้มีปัญหาแน่นอน ไม่มีทางเป็นแบบนั้น สรุปแล้วไม่ว่าจะเป็นอะไร แน่นอนว่าต้องเป็นเป้าหมายสุดท้ายของเขา การหลอกลวงเชิงกลยุทธ์ งั้นตอนนี้มาลองคิดย้อนกัน ถ้าอยู่ในห้องลับนั้น ผมเห็นกับตาว่าเขาร่างรายชื่อผู้ตายเอาไว้ แล้วก็ภาพที่เขาวาด ผมยืนยันได้ว่าเขาคือคุณอู๋และยืนยันข้อสันนิษฐานเรื่องการหลอกลวงเชิงกลยุทธ์ได้ แล้วหลังจากนั้นล่ะ จากนั้นคุณก็เปิดเผยความจริงให้ทุกคนรู้ ไม่ได้ ถ้าเปิดเผยความจริงให้ทุกคนรู้ มันอาจไม่มีทางเป็นความจริง หรือว่าถ้าผมหนีไป เขาก็จะสามารถทำลายหลักฐานทั้งหมดในห้องลับได้ งั้นรูปที่ผมถ่ายไว้ จะมีประโยชน์อะไร เยี่ยม เยี่ยมไปเลย ถ่ายทอดคำสั่งของฉัน กองพันที่106เคลื่อนทัพทันที แอบข้ามชายแดนหูหนานเจียงซีรอบโจมตีตะวันออกฉางซา ครับ หงซินกลับไปนอนสักหน่อยเถอะ ไม่แน่พอตื่นขึ้นมาอาจจะคิดอะไรได้ อ๋อ ผมเกือบจะลืมไปเลย นี่ สหายเหล่าหยางบอกว่าเมื่อคุณเข้าพักอย่างเป็นทางการ ให้เอานี่ให้คุณ ก่อนหน้านี้ผมซ่อนไว้ วันนี้ตอนกลับจากบ้านหมีหลาน ก็เลยเอากลับมาด้วย สหายเหล่าหยางบอกว่าในใจของเขา คุณคือวีรบุรุษผู้กล้าหาญที่โดดเด่นที่สุด เขาคิดว่าสหายมู่จือก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน พวกเขาภูมิใจในตัวคุณเหล่าหยางบอกว่า หวังว่าคุณจะมาจบ การเดินทางที่เหลือของเขากับสหายมู่ได้ ในใจหวินหงเซินรู้ดี เคอจิ้งผิงมั่นใจ แต่ไม่ได้อวดดี เขาสามารถปล่อยว่าวในมือให้ลอยออกไปไกลได้ แต่ไม่มีทางปล่อยให้มันลอยออกไปจากสายตา ดังนั้นช้าสุดไม่เกินคืนพรุ่งนี้ เคอจิ้งผิงคงจะปิดงานหวินหงเซินเตรียมพร้อมที่จะเสียสละแล้ว ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร เขาต้องทำลายแผนของเคอจิ้งผิงให้ได้ พ่อ ผมอยากให้พ่อ มอบให้ผมเองกับมือมากกว่า หัวหน้า หัวหน้า หัวหน้ามาแล้วเหรอคะ เธอกลับเถอะไปนอนพักผ่อน ฉันไม่ง่วงค่ะ รีบเข้าไปเถอะ หัวหน้ารอคุณอยู่ค่ะ สหายเสี่ยวเหวินสีหน้าคุณดีขึ้น คิดถึงผมหรือเปล่า ผม
ผมเน่ะเอาของอร่อยมาให้ด้วยกำลังร้อนๆมาผมทำไม่ค่อยเป็น อย่าถือสานะ ฉันกินเองได้นะ ฉันไม่ใช่เด็กสักหน่อยเอาแต่ป้อนอย่างกับเด็กไปได้ อย่าสิให้ผมได้แสดงฝีมือหน่อยมาอย่าดื้อเดี๋ยวจะเย็นซะก่อนมาอร่อยไหมกินเด็กคำนะผมซื้ออย่างอื่นมาด้วย อยากลองชิมดูไหม ฉันไม่กินแล้ว อ๋อจริงสิ ผมน่ะเอาของดีมาให้คุณด้วย อันนี้น่ะตอนที่ผมเด็กๆ แม่กับผมกับคุณย่าไปขอจากวัดมาให้ เพราะว่าผม3 วันดี4 วันไข้สุขภาพไม่ค่อยดี หลังจากมียันคุ้มกายนี้แล้วก็ไม่ป่วยอีกเลย ผมจะมอบมันให้คุณ คุ้มครองให้คุณปลอดภัย คุณเก็บไว้กับตัวเองเธอะ ฮะผมมอบมันให้คุณแล้ว เก็บไว้ให้ดีๆ แฟนของคุณมอบให้คุณเลยนะ บ๊ายบาย เขาไปแล้วนะ ยังมองหาอีก หัวหน้า คุณรออีกไม่กี่ชั่วโมง หัวหน้าหยินเลิกงานแล้ว เขาก็จะมาเยี่ยมคุณ ตรงพิง ถักเสื้อไหมพรมเป็นไหม เป็นค่ะ อยากเรียนเหรอฉันสอนให้ เฮ้ยดูเหมือนเป็นคนละคนจริง ๆ ด้วย หัวหน้าหวินนี่เก่งจริง ๆ สามารถละลายภูเขาน้ำแข็งอย่างคุณได้ด้วย ใครเป็นภูเขาน้ำแข็งกัน มีทั้งบุหรี่ทั้งไม้ขีดไฟและดินสอตกอยู่เกลื่อนถนน ไม่มีตรงไหนให้ตรวจสอบ กระดาษและแผนที่ที่เขาทิ้งเอาไว้ ก็ไม่มีตราประทับพิเศษ ยังไงซะเจ้าของพวกเนี้ยผมไม่เห็นเบาะแสที่เกี่ยวกับกุญแจเลย วินหงเซินไดคิดยังไง ผมกลับคิดว่าชนิดบุหรี่ที่เขาสูบเป็นหนึ่งในเบาะแสที่ใช้ตามหากุญแจได้ จงฟางกำลังหนีตาย อีกทั้งยังแบกภารกิจที่สำคัญ ดังนั้นนอกจากสิ่งจำเป็นในชีวิตแล้ว สิ่งของเพิ่มเติมอย่างบุหรี่เขาไม่มีทางเสี่ยงเอาไปซื้อให้เป็นอันตรายแน่ รอเดี๋ยวนะ ผมขอขัดจังหวะหน่อย ก่อนเมื่อวานซืนเขาถูกเผยตัวแล้ว แต่พรรคพวกยังไม่โดนนี่ มีความเป็นไปได้ว่าสุยเจ้าตี้อาจซื้อบุหรี่ให้ สื่อเจ้าตี้ช่วยซื้อให้เขาได้อยู่แล้ว ถ้าเธอคำนึงถึงสถานะทางสังคมและนิสัยการใช้ชีวิตของจงฟางคงไม่ซื้อบุหรี่ชนิดนี้ให้ เพราะนี่เป็นบุหรี่ราคาถูก กลุ่มผู้บริโภคเป็นพลเมืองชั้นล่าง เขาจึงน่าจะได้มาด้วยตัวเอง คุณบอกว่าเขาไม่มีทางไปซื้อเองไม่ใช่เหรอ แน่นอนว่าเขาไม่ได้ซื้อเอง แต่ถ้าเขาอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างปลอดภัยแล้วก็ ไม่มีทางปฏิเสธการได้บุหรี่ซองนี้ ผมพอจะเข้าใจความหมายของคุณ คุณหมายความว่า คนของพวกเราตามหาจงฟางไปทั่วสำหรับเขาแล้วไม่มีที่ไหนที่ค่อนข้างปลอดภัย สถานการณ์ที่คุณพูดถึงเป็นความจำเป็นที่ไม่ว่าเป็นเรื่องส่วนตัว หรือเกี่ยวกับภารกิจ และระหว่างที่ทำเรื่องนี้อยู่ เขาได้บุหรี่ซองนั้นภายใต้เงื่อนไขที่ไม่มีความเสี่ยงอะไรเพิ่ม อย่างเช่น ขโมยยาที่ร้านขายยา เห็นว่าบนเคาน์เตอร์มีบุหรี่ซองหนึ่งเลยฉวยโอกาสหยิบมา ใช่ เขาน่าจะได้มาในระหว่างที่ทำภารกิจลุล่วงแล้ว คุณหมายความว่าเขาได้บุหรี่ซองนี้มาในระหว่างที่เขาซ่อนกุญแจ งั้นที่ซ่อนกุญแจ ก็โรงงานบุหรี่ไม่ก็ร้านขายบุหรี่เหรอ ไม่ใช่ครับ ผมแน่ใจว่าไม่ใช่ ก่อนจงฟางจะตายได้พูดประโยคนึง คุณหาไม่เจอหรอกตอนที่เขาพูดประโยคนี้ทำให้ผมนึกถึงจางหัว หัวหน้าของคุณเป็นใครกันนะ นายเคยเจอไม่ใช่เหรอ ประโยคที่จางหัวพูดมันมีข้อมูลอยู่จริง ๆ นั่นก็คือ ผมเคยเจอหัวหน้าของเขาแล้วก็คือจงฟาง ประโยคที่จงฟางพูดก่อนตายว่าคุณหาไม่เจอหรอกตอนที่เขาพูดคำว่าคุณเหมือนจะเน้นเป็นพิเศษคำว่าคุณแสดงถึงอารมณ์อย่างหนึ่งในตอนนั้น เขาต้องเกลียดผมมากแน่ๆและผมยังถามถึงกุญแจเขาเลยคิดว่าผมหาไม่เจอและเป็นการแก้แค้นอย่างหนึ่งดังนั้นผมหาไม่เจอจะเป็นข้อมูลสำคัญของประโยคนี้ วินหงเซินนายกำลังหมายความว่า ที่เขาซ่อนกุญแจรหัสอยู่ในจุดบอดความคิดนาย ไม่ว่ายังไงนายก็คิดไม่ออกว่าที่นั่นคือที่ไหน เลยหาไม่เจอใช่ไหม ใช่ครับ ป
าะแสที่สำคัญที่สุดสองอย่างนี้หนึ่งคือผมสองคือบุหรี่ ขอแค่เราเชื่อมโยงทั้งสองอย่างนี้ได้ ก็อาจจะเจอกุญแจ ที่ฉันหาไม่เจอ ที่ไหนที่ฉันจะไม่ไปหา บ้านเหวินเย่หมิง โรงเรียนสตรี บ้านมีหลาน ไม่น่าจะใช่ งั้นจะเป็นที่ไหนกันแน่นะ หัวหน้าหยิน ทำไมกลับมาทำงานล่ะ ให้เธอกลับไปนอนไม่ใช่เหรอ ในใจฉันมีเรื่องหนึ่งกลับไปก็นอนไม่หลับ เรื่องอะไร บริษัทรถลาก ฉันไปบริษัทรถลากมาวันที่หลิงหานตาย แล้วเจอมีหลานกับจงฟางที่สถานีรถไฟใช่ไหมคะ ต่อมาฉุยเจาตี้ช่วยพาพวกเขาหนีไป แล้วเจอรถคันนั้นที่พวกเขาทิ้งไว้ในตอกหนึ่งห่างจากสถานีรถไฟ2 ถนน แต่ไม่มีใครรู้เห็น ต่อมาหัวหน้าให้ฉันไปถามที่บริษัทรถลาก และถามว่าในช่วงเวลานั้นมีรถลาก รับลูกค้าในตรอกนั้นไหม สืบเจอคนลากรถที่บริษัทรถลากเหรอ ใช่ค่ะ มีคนลากรถคนหนึ่งบอกว่าช่วงนั้นแถวถนนหมี่ซื่อเขารับชายแก่แปลกๆคนหนึ่ง เขาแปลกยังไง เอาผ้าพันคอปิดหน้าตลอด และไม่เงยหน้ามองคน คนลากรถคนนั้นก็เลยจำเขาได้นะคะ จากนั้นล่ะ ลงรถที่ไหน ถนนเซียงจิน ถนนเซียงจุนอยู่ไม่ใกล้จากบ้านมีหลานมันก็หมายความว่าเขาซ่อนสมุดรหัสก่อนแล้วกลับไปที่บ้านมีหลานแถวถนนเซียงจินมีที่ไหนบ้างที่หาบุหรี่ได้ และฉันก็คิดไม่ถึง เขาได้บุหรี่มาในระหว่างที่ซ่อนกุญแจไขรหัส ไม่ได้ซื้อและไม่ได้ขโมย แย่งมา ไม่ใช่ เขาไม่มีเหตุผลที่ต้องแย่ง นอกจากเขาจะเอามาจากคนตาย หัวหน้าถัง คุณรีบไปตรวจสอบหน่อย เมื่อวานซืนหลังเวลาทุ่มครึ่งแถวถนนเซียงจีนมีคนตาย หรือว่าคนที่ตายบ้านอยู่แถวถนนเซียงจีนหรือเปล่า ผู้ตายเป็นพลเมืองชั้นล่าง ครับ รบกวนด้วยครับ หัวหน้าหยิน ตอนนี้เราเป็นพวกเดียวกันแล้ว คุณพาฉันไปด้วยได้ไหมคะ ฉันไปคนเดียวได้ ถ้า ถ้ามีการซุ่มโจมตีล่ะ ฉันไปด้วยจะช่วยคุณสังเกตได้ วา นะ งใจได้ ไม่มีเรื่องแบบนั้นหรอก กลับไปเถอะ ถ้าครั้งหน้ามีปฏิบัติการจะพาเธอไปด้วย ค่ะ อ๋อจริงสิ วันนี้หลังกินข้าวเย็นผมเผลอหลับไป แต่มันหลับไม่สนิท สะดุ้งตื่นบ่อย รู้สึกเหมือนมีคนเดินอยู่ข้างนอก ที่แท้เสียงฝีเท้าที่เลขาอูพูดถึงก็คือเขา เป็นที่ที่ฉันหาไม่เจอจริงๆ เพราะที่นั่นฉันไม่มีทางไปหาแน่ ฮัลโหล หัวหน้าถังว่าไงครับ ครับ พี่ครับ อีกเดี๋ยวพี่อยู่บ้านไหม ผมลืมเอากุญแจมา ต้องกลับบ้านไปเอา คุณอยู่กับเราเฮ้ย พักให้สบายใจ รอปลอดภัยแล้วค่อยกลับมา ถ้าหากมีเหตุฉุกเฉินอะไร ต้องบอกผมทันทีเลยนะ ขับช้าๆหน่อย ระวังด้วย วางใจได้ อีกเดี๋ยวตอนที่อินหงเซินไปเอากุญแจ นายไปกับเขาด้วย อีกเดี๋ยวเหรอ เดาได้เร็วขนาดนั้นเหรอ ไม่หรอกมั้ง นี่มันคนละเรื่องกับคดีระเบิดต่อเนื่อง ที่หวินหงเซินเดาคดีระเบิดต่อเนื่องที่หลิงหานวางแผนไว้ได้ เพราะที่หลิงหานไปหอจดหมายเหตุเมือง เดิมทีก็แปลกอยู่แล้ว ถ้าให้เวลาผมมากพอก็เดาได้เหมือนกัน แต่ว่ากุญแจไขรหัสมันคนละเรื่องเลย กุญแจไขรหัสนั้นไม่มีเบาะแสอะไรใช้อ้างอิงได้เลย ผมคิดว่าบุหรี่ซองนั้นไม่นับ เพราะตั้งแต่เมื่อวานซืนจนถึงเมื่อคืน พวกเรายิงลิงหานตาย ไม่มีใครรู้ว่าจงฟางไปไหน มีความเป็นไปได้ที่เขาได้บุหรี่ซองนั้นมา และอีกอย่างคือสถานการณ์ที่หวินหงเซินพูดเป็นแค่การคาดเดา บางทีบุหรี่ซองนั้นอาจจะอยู่ที่จงฟางมาตั้งนานแล้ว ที่สำคัญที่สุดคือจุดบอดความคิดที่ว่า ในเมื่อเป็นจุดบอดงั้นก็ไม่ใช่ที่ที่จะเข้าถึงได้ง่ายๆจู่ๆเขาก็เดินออกจากจุดบอดความคิดได้เลยครับ ที่ว่านายโง่มันไม่เกิดจริงเลย นี่ก็คือจุดที่วินหงเซินเก่งกว่าพวกนายทุกคนในเมื่อเขารู้ว่าจงฟางใช้ประโยชน์จากจุดบอดความคิดของเขา เขาต้องไปทุ่มเทกับเรื่องนี้แน่นอนเข้าใจไหม อ๋อ เข้ามา หัวหน้า ผมรู้แล้วว่ากุญแจซ่อนอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนอะ บ้านผม
บ้านคุณเหรอ นั่นเป็นที่ที่ดีจริงๆอะอย่าว่าแต่คุณเลย เป็นใครก็เดาไม่ถูกอะ หุบปากนายแน่ใจเลย คิดว่าแน่ใจครับเฉินตงผิงไปตรวจสอบที่บริษัทรถลากเมื่อคืนวานซืน คนลากรถคนหนึ่งรับลูกค้าคนหนึ่งที่ถนนหมี่ซื่อแถวๆจุดที่สีเจ้าตี้ทิ้งรถไว้ก็คือจงฟางเขาลงรถที่ถนนเซิงจิน อยู่ใกล้บ้านเขามาก เดินแค่5 นาทีเองอะ ผมโทรไปยืนยันกับหัวหน้าถังแล้ว เมื่อคืนวันซืนครอบครัวหนึ่งที่อยู่ที่ถนนเซิงจินเสียลูกชายไป ปกติทำงานล่วงเวลาอย่างมากก็4 ทุ่ม แต่ว่าในคืนนั้นเขาไม่ได้กลับบ้านทั้งคืน พนักงานทำความสะอาดพบศพของเขาที่ถนนชิวซุยเข้าของทุกอย่างของเขารวมถึงเสื้อคลุมก็หายไปด้วย หมายความว่าตอนที่จงฟางไปบ้านคุณ คุณคนนั้นเห็นเข้า เลยฆ่าปิดปากแล้วก็เอาบุหรี่ไปด้วย ถูกต้อง เมื่อวานตอนที่ผมไปค้นบ้านมีหลาน ในตู้เสื้อผ้าของเขาเจอเสื้อคลุมสไตล์จีนตัวหนึ่งถนนข้างบ้านผมมีร้านเกี๊ยวน้ำร้านหนึ่ง นอกจากวันที่มีพายุ เท่าแก่แทบจะเปิดแผงขายทุกวัน ผมคิดว่า ระหว่างทางหลังจากทำงานร่วมเวลาเสร็จ ผู้ตายน่าจะทำเกี๊ยวน้ำหกใส่จงฟางโดยไม่ทันระวังดังนั้นทั้งสองเลยได้เจอกัน โทษครับ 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 ขอโทษครับ เขาหาที่ซ่อนกุญแจไขรหัสได้ดีจริง อย่าบอกพูดมากเลย พวกนาย2 คนรีบไปเอากุญแจไขรหัสมา ฉันจะไปโทรหาผู้บัญชาการ ให้เขาส่งคนมารับข้อมูล หัวหน้า ถ้าอย่างนั้นรอให้พวกเราเอากุญแจกลับมาก่อนคุณค่อยโทรเถอะ ถ้าผมเดาผิดล่ะ ไม่ค่อยเห็นนายไม่มั่นใจแบบนี้เลยนะรีบไปเถอะ ถ้าจบเรื่องนี้เร็วๆทุกคนจะได้หลับสนิทสักที ๆ ครับ ไปเถอะ รีบไปเถอะ หัวหน้าพูดถูกแล้ว เรื่องนี้ทำผมนอนไม่หลับเกือบเดือนแล้ว ถ้าเป็นแบบนี้ผมอายุไม่ยืนแน่ ผู้บัญชาการผมเค่อจิ้งผิงท่านส่งคนมารับข้อมูลได้แล้วครับ อ้าว คุณชายใหญ่ วันนี้ไม่ออกไปไหนเหรอ หัวหน้าแผนกกงมาเยี่ยมทั้งทีนี่ ผมจะกล้าออกไปไหนได้ แหม คุณชายใหญ่เกรงใจเกินไปแล้ว งานสำคัญกว่า เชิญครับ คุณว่าจงฟางจะซ่อนกุญแจไขรหัสไว้ที่ไหนอะ ที่ผมคิดไม่ถึงที่สุดก็คือห้องของผมเองนั่นแหละ เอาหน้ามาค้นห้องตัวเอง มันก็รู้สึกแปลกๆแล้ว ไม่ต้องหาตรงที่ติดเครื่องดักฟังได้ง่าย คนทำอาชีพอย่างเรา ตรวจสอบในบ้านประจำอยู่แล้ว ดังนั้นจงฟางไม่มีทางซ่อนกุญแจไว้ในที่แบบนี้นะ พอพูดแบบนี้ขอบเขตก็แคบลง เริ่มกันเลย เศษกระดาษนี่นะ คุณพบอะไรเหรอ บ้าไปแล้ว บ้ากันไปหมดแล้ว ลูกน้องทุกคนของลิงหาเนี่ยใจกล้าจริง ๆ เอามาวางไว้ตรงเนี้ยเด่นชัดเลย ถ้าเกิดว่าวันไหนคุณนอนไม่หลับ มาอ่านหนังสือก็เจอเข้าเถอะสิ เห็นได้ชัดว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือ หนังสือพวกนี้ผมเคยอ่านตอนอายุ10 กว่าปี ผมคิดว่ามีหลานควรจะแอบเข้ามาแล้ว ดอกไม้ในกระจกเงา
หัวหน้าคือ ผู้ช่วยเฉิน ผู้บัญชาการให้ผมมารับข้อมูล เจอกุญแจแล้วอยู่ระหว่างทางส่งกลับมา กุญแจไขรหัสนี่คืออะไรกันแน่ เข้าไปคุยข้างในเถอะเชิญ อืม นี่คือสมุดรหัสของปาเกอร์ ข้อมูลทั้งหมดเขียนอยู่ในนี้ แตงกวา1 กิโลมะเขือเทศ400 กรัม นี่มันบ้าบออะไรกัน พวกนี้ต้องเข้ารหัส แต่วินหงเซินถอดความมันออกมาแล้ว นี่ก็คือรหัสข้อมูล มีมันแล้วก็ถอดรหัสข้อมูลได้ ถอดรหัสยังไง มันต้องใช้กุญแจไขรหัส คือหนังสือที่คุณพูดถึงเมื่อกี้เหรอ ถูกต้อง นี่ครับ ต้องการสิ่งนี้ ตรงนี้คือเลข6 หลักแต่ละชุด 2 หลักแรกคือเลขที่หน้า 2 หลักตรงกลางคือบรรทัด 2 หลักสุดท้ายคืออักษร อย่างเช่นตรงกลาง 280513 ก็คือหน้าที่ 28 บรรทัดที่ 5 อักษรที่ 13 อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว เป็นวิธีที่เป็นความลับและเรียบง่าย ถ้าไม่รู้ว่ากุญแจคือเล่มไหน ก็ไม่มีทางถอดรหัสได้ แต่ว่าถ้าหากุญแจไขรหัสเจอ ไม่ว่าใครก็สามารถถอดรหัสได้สิ ถูกต้อง อีกเดี๋ยวรอกุญแจกลับมา คุณก็ถอดรหัสด้วยตัวเอง ผมเหรอ นี่คงไม่มั้ง ไม่มีใครเหมาะสมไปกว่าคุณแล้ว หัวหน้าเคอเป็นคนรอบคอบจริง ๆ มันจำเป็นด้วยเหรอ แน่นอนครับ ตอนนี้ในสาขาของพวกเรายังคงมีอันตรายแฝงอยู่ หัวหน้า เจอกุญแจแล้วครับ มอบให้ผู้ช่วยเฉินเถอะ ลำบากทุกคนแล้ว ผมจะเป็นตัวแทนทหารแนวหน้า เป็นตัวแทนประชาชนฉางซา ขอบคุณทุกคนที่ทุ่มเทและเสียสละเพื่อให้ได้ข้อมูล ขอบคุณทุกคน ลาก่อน เดี๋ยวก่อนครับ ผู้ช่วยเฉิน ข้อมูลชุดนี้เป็นของปลอม ว่าอะไรนะ ของปลอมเหรอ
กุญแจและสมุดรหัสของปาเกอร์คุณเอากลับมาเองไม่ใช่เหรอ เป็นของปลอมได้ยังไง วินหงเซินจะล้อเล่นแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาด พวกเราโดนเขาปั่นหัวเล่น หลิงหานไม่ใช่คุณอู๋เขาต้องหัก วินหงเซินนายบ้าไปแล้วเหรอนายรู้ไหมว่าตัวเองกำลังพูดอะไรอยู่ 10 ปีก่อนเขาถูกยุยงให้กบฏปีนั้นนักเรียนดีเด่นเขตหงผู่ไปอบรมระยะสั้นที่ญี่ปุ่นเขาถูกสายลับหญิงญี่ปุ่นคนหนึ่งซึ่งก็คือภรรยาคนปัจจุบันพาไปเข้าร่วม เป็นสุนัขรับใช้ของญี่ปุ่น พูดจบแล้วเหรอได้ งั้นฉันถามนายหน่อย ถ้าฉันไปสายลับญี่ปุ่นอย่างที่นายบอก เมื่อวานทำไมฉันไม่ให้บีหลานเอาสมุดรหัสไป ถ้าเมื่อวานเขาเอาสมุดรหัสไป ตอนนี้คงส่งถึงมือคนญี่ปุ่นแล้วทำไมฉันต้องมาเสียเวลาที่นี่ด้วย เพราะเป้าหมายสุดท้ายของคุณก็คือให้ผู้ช่วยเฉินเอาข้อมูลปลอมชุดนี้ไป คุณเป็นคนวางแผนการหลอกลวงเชิงกลยุทธ์ทิ้งข้อมูลปลอมชุดนี้ไป สร้างภาพลวงตาว่าข้อมูลปลอมชุดนี้สำคัญ หลังจากทุกคนเชื่อว่าเป็นของจริงแล้วคอยให้ข้อมูลนี้ไปถึงหน่วยข่าวกรองทหาร ด้านหนึ่งเพื่อสร้างผลงานของหัวหน้าสาขา อีกด้านหนึ่งหลังจากข้อมูลปลอมชุดนี้ส่งถึงมือผู้บัญชาการเขาก็จะวางแผนการรบโดยอิงจากเรื่องนี้ และกองทัพปฏิวัติแห่งชาติจีนก็จะตกลงไปในกับดักของญี่ปุ่นพอถึงตอนนั้นยังรักษาฉังซาได้อยู่เหรอ เป็นเรื่องที่ดีนะ พูดมาตั้งเยอะนายมีหลักฐานเลย คุณเห็นพวกเราทุกคนเป็นแค่หมากตัวหนึ่งชีหวนจื้อปาเกอจางหัวจงฟางหลิงหานแล้วก็ผมกับหวนเย่หมิง คุณวางแผนอยู่เบื้องหลังล่อผมเข้าไปในสถานการณ์แบบนี้ เป้าหมายคืออยากยืมมือผมเอาข้อมูลปลอมชุดนี้มาจากมือปาเกอร์แล้วส่งให้ผู้บัญชาการ ใช่ไหมครับ นายหาของพวกนี้เจอจากที่ไหนล่ะ หลักฐานอยู่ในห้องลับของคุณ คุณกล้าพาพวกเราไปดูไหมล่ะ หัวหน้า คุณมีห้องลับด้วยนี่ หัวหน้าคือ รบกวนคุณช่วย พาพวกเราไปเปิดหูเปิดตาหน่อย ไม่มีปัญหา จะบอกให้นะวินหงเซินเป็นคนต้องเหลือทางหนีที่ไล่ให้ตัวเอง ไม่งั้นผลลัพธ์อาจไม่น่าพอใจ เดิมทีเรื่องนี้ฉันอยากจะจัดการกับนายส่วนตัว แต่นายอยากทำให้มันเรื่องใหญ่โตต่อหน้าผู้ช่วยเฉิน แต่ว่าผมไม่เข้าใจ รูปถ่ายที่วินหงเซินเอาให้ทุกคนดูในห้องประชุม แล้วก็พวกเนี้ยรูปไหนเป็นจริงกันแน่ แล้วก็การหลอกลวงเชิงกลยุทธ์ สรุปว่าใครหลอกใครกันแน่ นายดูอะไรออกแล้ว รูปถ่ายไว้ชัดเจนมาก คนหลอกลวงเชิงกลยุทธ์คือวินหงเซินไม่ใช่ฉัน ผู้ช่วยเฉินที่นี่ไม่เหมาะที่จะพูด พวกเราเปลี่ยนที่คุยกันเถอะ ผ
เซียวเซินดูผิดปกติตั้งแต่เช้า เมื่อกี้ก็พาคนกลับมาอีกทำลับๆล่อๆต้องเกิดเรื่องแล้วแน่ คุณชายใหญ่ เพื่อนร่วมงานคุณชายรองครับ ๆมีเรื่องอะไรทำเสร็จในครั้งเดียวไม่ได้เลย มากลุ่มหนึ่งไปกลุ่มหนึ่งเห็นตระกูลหวินของเราเป็นตลาดหรือไง หัวหน้าให้เชิญคุณชายใหญ่หวินไปที่สาขาครับ เดี๋ยวก่อน อะไรคือไปที่สาขาพวกนายจะทำอะไร พูดได้ชัดเจน ไม่มีอะไรต้องพูด ไม่มีอะไรต้องพูด พูดแบบนี้ก็ไม่มีอะไรต้องพูด ออกไปจากบ้านตระกูลหวิน เซลเตา ลองไปดูหน่อยดีกว่า ถึงยังไงหัวหน้าเคอก็เป็นหัวหน้าของเซียวเซินยังไงก็ต้องไว้หน้ากันบ้าง คุณชายใหญ่ หัวหน้าไม่ได้บอกเลยว่ามีเรื่องอะไร หัวหน้าไม่ได้บอกเลยว่ามีเรื่องอะไร ไม่ค่ะ บอกแค่ให้ไปที่สาขาตอนนี้ เดี๋ยวเข้า เกิดเรื่องกับวินหงเซินแน่ เขียนสิ่งที่นายเห็น เขียนออกมาให้หมด หัวหน้าแขกของคุณมาถึงแล้ว ไปเถอะ วินหงเซินไม่เห็นลงศพไม่หลังน้ำตาสินะ ใครก็ได้ เชิญแขกของฉันเข้ามา หัวหน้าเฉิง สวัสดีครับ สวัสดีครับหัวหน้าเชิญ สวัสดีครับหัวหน้าเคอ นั่งครับ ได้ ทุกคนที่นี่นอกจากรองหัวหน้าโจกับเวินเย่หมิงที่เคยเจอหัวหน้าเฉิงแล้ว คนที่เหลือก็คงไม่รู้จัก งั้นฉันขอแนะนำให้รู้จัก นี่คือเฉิงหุยเจ๋อหัวหน้าโดยข่าวกรองสาขาเซี่ยงไฮ้หัวหน้าเฉิง คนนี้ผู้ช่วยผู้บัญชาการยุทธบริเวณที่ 9 สวัสดีครับ ผมคือเฉิงหุยเจ๋อหัวหน้าสาขาเซี่ยงไฮ้ครั้งนี้ผมรับคำเชิญจากหัวหน้าเคอจึงมาฉางซาเพื่อช่วยสืบคดีที่หวินหงเซินไปสวามิภักดิ์ศัตรู เรื่องนี้ทุกคนอาจจะคิดว่ามันแปลกมาก หวินหงเซินสวามิภักดิ์ศัตรู เป็นไปได้ยังไง พ่อเขาหวินมู่จือถูกคนญี่ปุ่นฆ่าตาย เขาจะทำงานให้คนญี่ปุ่นได้ยังไง หรือว่าเขาตำช้าเกินไป แต่ความจริงคือเขาทำไปแล้ว จะอธิบายยังไงคำอธิบายเดียวที่สมเหตุสมผล ก็คือหวินมู่จือยังไม่ตาย แน่นอนว่าพูดโดยไร้หลักฐาน หัวหน้าคือที่จริงดูจากรูปถ่ายพวกนี้สามารถพิสูจน์ได้ว่า วันนั้นหวินมู่จือไม่ได้ถูกยิงตายหน้าประตูโรงน้ำชาผูเซิง แน่นอนว่าหวินหงเซินกับอีก3 คนถูกคนญี่ปุ่นจับตัวไปปาเกิดหนีได้และหนีออกจากเซี่ยงไฮ้ส่วนข้อมูลก็รั่วไหลออกจากเซี่ยงไฮ้คนญี่ปุ่นที่อยากกอบกู้ความเสียหายก็เลยตามหาหวินหงเซินเอาชีวิตของหวินมู่จือเป็นการแลกเปลี่ยนให้หวินหงเซินทำงานให้คนญี่ปุ่นนี่ก็คือความจริงทั้งหมด ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม จริงสิ ผมยังมีของอีกอย่างหนึ่ง
วินหงเซินกระเป๋าใบนี้ได้ถือกลับมาจากโรงรับจำนำเมื่อวานตอนเช้าใช่ไหมตอบฉันมาว่าใช่หรือไม่ใช่ ใช่ แล้วในนี้ใส่อะไรไว้ พูดไม่ได้หรือว่าไม่อยากพูด งั้นฉันช่วยเอง ทุกคนดูให้ดีว่ารูปนี้ถ่ายได้ชัดเจนแค่ไหน แม้แต่วันที่บนหนังสือพิมพ์ก็ยังเห็นได้อย่างชัดเจน วินหงเซินนายเอาแต่พูดว่าพ่อของนายถูกคนญี่ปุ่นฆ่าตาย งั้นขอถามหน่อยว่าคนในรูปนี้เป็นใคร